หลังจากที่เราได้แบบก่อสร้างของเราครบแล้วทั้ง4ชนิดนะครับก็คือทั้งสถาปัตย์โครงสร้างงานสุขาภิบาลแล้วก็ไฟฟ้าแล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะยื่นขออนุญาตเราก็จะต้องทำ layout นะครับหรือว่าผังบริเวณครับจะเป็นในส่วนของตำแหน่งที่ตั้งของตัวอาคารของเราที่จะอยู่ในแบบก่อสร้างฉบับนี้นะครับโดยขั้นตอนอันดับแรกเราก็ต้องเข้ามาที่เว็บไซต์ของกรมที่ดินนะครับก็เข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่ากรมที่ดินนะครับหลังจากที่เราเข้าสู่เว็บไซต์ของกรมที่ดินแล้วนะครับเราก็ให้เลื่อนหาในส่วนของเมนูค้นหารูปแปลงที่ดินนะครับในเมนูงานบริการนะครับค้นหารูปแปลงที่ดินนะครับก็คลิกเข้าไปในเมนูนี้นะครับหลังจากที่เราคลิกเข้าไประบบก็จะพาเราเข้ามาสู่ใน Land Map นะครับแล้วก็จะอยู่ในหน้าที่เป็น Google Map นะครับแล้วก็เลือกจังหวัดที่เราต้องการทำนะครับกรณีตัวอย่างก็จะเป็นชลบุรีนะครับแล้วก็อำเภอศรีราชานะครับในส่วนของทางผู้จัดทำอื่นๆก็อยากทำเป็นก็เลือกโฉนดของตัวเองนะครับในที่นี้ก็จะเป็นกำหนดตัวอย่างเป็นเลขที่โฉนด999999ก่อนนะครับก็คือจะทำขึ้นมาเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับทีนี้ในส่วนของข้อมูลแมปอะไรต่างๆเขาก็จะขึ้นมาให้นะครับขนาดในส่วนของความกว้างความยาวก็จะตามรูปแปลนที่ปรากฏในเว็บนะครับเดี๋ยวเราก็จะวัดขนาดโดยใช้เครื่องมือของกรมที่ดินที่เขามีให้นะครับวัดขนาดความกว้างความยาวของตัวแปลนที่ดินนะครับก็คลิกที่มุมหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไปคลิกอีกครั้งหนึ่งที่อีกจุดหนึ่งนะครับเราก็จะได้ความยาวมาเป็น 14.43 เมตรอย่างตามแปลงตัวอย่างนี้นะครับแปลงตัวอย่างนี้ไม่ใช่ที่ของผมนะครับก็คือในข้อมูลของระบบค้นหารูปแปลงที่ดินนี้เขาจะแสดงแปลงของทุกคนขึ้นมาในเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับในส่วนของด้านข้างก็วัดขนาดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คลิกที่เมนูข้อความเมนูในส่วนของไม้บรรทัดอีกครั้งหนึ่งก็จะพบว่าด้านข้างเนี่ยยาว 28.7 เมตร 28.27 เมตรนะครับหลังจากที่เราวัดขนาดด้านหน้ากับด้านข้างแล้วนะครับก็ได้ 28 กับ 14 เมตรนะครับกดเมนูครับขึ้นมาเลือกเป็นเครื่องมือ snip นะครับหรือว่า snipping tool ในภาษาอังกฤษนะครับถ้าไม่เจอก็พิมพ์ที่เซิร์ชตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า snipping tool หรือว่าเครื่องมือ snip นะครับก็จะขึ้นมาเป็นแอปอันแรกนะครับก็คลิกขึ้นมาครับเปิดตัวเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมามีอยู่ใน Windows ทุกคนอยู่แล้วนะครับกดใหม่ครับหรือว่า New นะครับแล้วก็กดครอบในส่วนของรูปภาพที่เราได้ทำมาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็จากนั้นครับเราก็กดเซฟเอาไว้ในส่วนที่เราต้องการจะใช้งานนะครับในที่นี้ก็จะเซฟเอาไว้ในไดรฟ์ที่เราทำงานตัวนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อตามตัวอย่างนี้ก็จะเป็นที่ดินนะครับที่ดินตัวอย่างแล้วก็กดเซฟนะครับหลังจากที่เราเซฟแล้วเราก็จะได้ข้อมูลตัวรูปร่างตำแหน่งที่ดินนะครับแล้วก็ระยะความกว้างความยาวของที่ดินเพื่อใช้อ้างอิงในการทำแบบถัดไปนะครับจากนั้นครับในส่วนของข้อมูลตำแหน่งนะครับแล้วก็ให้เราซูมออกมานิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าเราจะเก็บภาพตัวนี้นะครับเอาไปทำในส่วนของแผนที่สังเขปต่อไปนะครับก็ซูมออกมาให้เป็นระยะสักนิดนึงเพื่อให้เห็นตัวสี่แยกนะครับหรือว่าถนนเส้นหลักนะครับในที่นี้ก็จะเป็นสี่แยก9 กิโลแล้วก็ถนนหมายเลข7นะครับจากนั้นก็จะมีซอยย่อยเข้ามาจากถนนใหญ่เข้ามาถึงตำแหน่งที่ดินเรานะครับก็กดใหม่หรือว่า New นะครับแล้วก็ครอบในส่วนของรูปภาพแผนผังพื้นที่สังเขปนี้นะครับเก็บเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะเอาไปดราฟในส่วนของพื้นที่สังเขปต่อไปนะครับในที่นี้เราก็จะเซฟไว้ในที่โฟลเดอร์เดิมนะครับแต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนชื่อให้แตกต่างนะครับก็คือเป็นผังสำหรับแผนที่นะครับจากนั้นก็กดเซฟไว้นะครับในตอนถัดไปเราก็จะทำการวาดในส่วนของผังพื้นที่สังเขปนะครับแล้วก็ตัวผังของโฉนดเราก็จะเอาตัวแปลนบ้านที่ทำไว้นะครับลงไปในโฉนดเพื่อทำเป็นผังบริเวณนะครับแล้วพบกันในตอนถัดไปครับขอบคุณครับ